ไป โอ้หมอกลงอย่างแรง มึงเราไปถ่ายตรงไอ้ที่เขายกถ่ายดอกไม้เมื่อกี้เนี่ยเป็นต้นมะพร้าวด่า ไม่ได้นะไหนมึงเขา เนี่ยอากาศเย็นเลยเย็นกว่าข้างล่างอีกเนาะ ครับ ให้นะ นี่ยอดเขาแล้วใช่ไหมนี่ ครับเนี่ยจุดสูงสุด เขามาตั้งสถานีดาวเทียมเนาะ ครับเดี๋ยวมาจะลองถามเขาได้หมดเลยบ้านลงไปไปเอารถไปได้นะ โอ้หมอกกำลังลงเลย เที่ยวไหม สดๆเลย หาข้อมูลมา หืม